วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูสุขภาพง่ายๆกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักในเมนู3เมนูอาหารเช้าคีโตนะคะแบบง่ายๆกันเลยค่ะซึ่งบอกเลยแต่ละเมนูช่วยให้คุณลดน้ำหนักนั้นเป็นเรื่องง่ายค่ะเราไปเริ่มลงมือในเมนูแรกกันเลยค่ะมื้อเช้ากันนะคะก็สำหรับช่องรักสุขภาพนะคะวันนี้ก็มาชวนทำมื้อเช้าง่ายๆจากไมโครเวฟกันค่ะโดยเราจะใช้ไข่2 ฟองนะคะและนมนะคะนมสดรสจืดนะคะเศษ1/8นะคะถ้วยตวงนะคะเราเริ่มแรกกันเลยค่ะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไมโครเวฟกันค่ะด้วยไฟนะคะประมาณ700นะคะนี่นะคะเราก็เอามาสับในลักษณะอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไปอีก1 นาทีนะคะเดี๋ยวเราก็ใส่ไปอีก1 นาทีนะคะด้วยไฟนะคะประมาณ700นะคะนี่นะคะค่ะหลังจากเอาไปเข้าไป1 นาทีนะคะเนื้อไข่มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะหลังจากนั้นนะคะเราก็จับแบบนี้อีกนะคะเห็นไหมสับให้ละเอียดที่สุดนะคะใช้วิธีสับอย่างนี้นะเนื้อไข่ก็จะเด้งมากเลยเห็นไหมคะก็เป็นมื้อเช้าคลีนง่ายๆเลยนะคะซึ่งเราอาจจะเสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศทำเองนะคะรวมถึงนะคะในส่วนของโยเกิร์ตก็ได้เนาะเห็นไหมคะเสร็จแล้วนะคะแค่นี้เองนะคะเดี๋ยวเราเสิร์ฟคู่กับพริกไทยนิดนึงนะคะแล้วก็โรยด้วยผักชีนิดนึงนะคะโรยด้วยต้นหอมผักชีหรืออะไรก็ได้ที่เราอยากโรยนะก็เป็นเมนูไอเดียทำง่ายๆนะคะในตอนเช้านะคะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะคะก็แค่2 นาทีเองเราก็จะได้เมนูไข่เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้เป็นไงคะเมนูไอเดียดีๆนะคะเตรียมแค่1 นาทีในมื้อเช้านะต้องเตรียมนะคะก็คือขนมปังค่ะโฮลวีตนะคะกีวีค่ะ1นะคะขนมปังโฮลวีตค่ะ2กีวีนะคะแล้วก็โยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือว่า0%นะคะโยเกิร์ตที่น้ำตาล0%นะคะรวมถึงกีวีแล้วก็เม็ดอัลมอนด์สไลด์นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันค่ะเอาขนมปังแผ่นนะคะมานาบนะคะพอกรอบๆนะ
ค่ะแค่นี้นะคะก็ได้เมนูง่ายๆนะคะในมื้อเช้าแล้วนะคะช่วยทั้งระบบขับถ่ายนะคะแล้วก็เติมวิตามินซีให้ร่างกายและอิ่มนานจากอัลมอนด์ค่ะเป็นไงบ้างคะทั้ง3เมนูทำไม่ยากนะคะสำหรับคนทานคีโตจีนิกนะคะลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเรายังมีเมนูอาหารคีโตจีนิกนะคะหลายๆเมนูรอคุณชมอยู่นะคะรวมถึงขนมคีโตรอคุณชมอยู่ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ